ายคนนี้ซื้อที่นอนยักษ์มาให้แมวของเขาแต่พอวางลงกับพื้นเจ้าแมวทุกตัวถึงกับทำหน้างงพวกมันไม่รู้เลยว่าที่นอนขนาดใหญ่นี้มีไว้ทำอะไรทันใดนั้นมีเจ้าแมวน้อยตัวหนึ่งรวบรวมความกล้าเดินเข้ามานอนลองดูเป็นตัวแรกและตอนนั้นเจ้าของก็ได้รู้ว่าบางทีแมวตัวใหญ่อาจจะไม่ชอบที่นอนใหม่เขาเลยเอาที่นอนใบเล็กมาวางไว้ข้างๆทันทีที่วางเสร็จแมวน้อยก็เดินเข้าไปและขดตัวหลับอย่างสบายใจทันทีสุดท้ายที่นอนแมวยักษ์ที่ซื้อมากลับกลายเป็นเตียงใหม่ของ